สวัสดีค่ะพิมลี่เองนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะเราจะกินปลาส้มนะคะหรือว่าน้องแซลมอนนั่นเองแต่ว่าวันนี้เนี่ยพิมไม่ได้มาคนเดียวนะคะข้างหลังนั้นเนี่ยมีเพื่อนๆเต็มเลยโอเคก็ถือว่าได้มากินข้าวร่วมกันนะคะมาพร้อมเริ่มกันน้ำมันดมอีกแล้วอร่อยมาเริ่มแซลมอนน้ำลายไหลอ่ะดีมากมีเสียงนกร้องดับเบิลดับเบิลเรามาลองปรุงอัดกันนะคะใช้ได้ดับเบิลอเกนใหญ่มากจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะซีฟู้ดซีฟู้ดเลยมากยำสาหร่าย